คุณหญิงเบอร์2ท่ามกลางความเงียบสงบของป่าทึบแห่งหนึ่งแมนวาดหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งวัย25 ปีกำลังเดินหาผักป่าเพื่อนำไปทำอาหารในชีวิตประจำวันจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าและเสียงพูดคุยของคณะเดินทางดังแว่วมาแต่ไกลด้วยความอยากรู้จึงย่องไปหลังพุ่มไม้แล้วก็แอบดูเพราะไม่แน่ใจว่าพวกเขามาดีหรือมาร้ายกันแน่แล้วเธอก็เห็นชายผู้หนึ่งแต่งกายในชุดขุนนางที่เรียบง่ายแต่ดูสง่างามนั่งอยู่บนหลังม้าซึ่งเขาก็คือท่านเจ้าคุณปราการผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งเขามาพร้อมกับคนติดตามอีก 4-5 คนดูจากสีหน้าแล้วพวกเขาคงเดินทางมาไกลและกำลังเหนื่อยล้าเต็มทีทันใดนั้นเองสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีกลุ่มโจรป่ากระโจนออกมาดักหน้าของพวกเขาและเกิดการต่อสู้กันขึ้นหญิงสาวตกใจมากไม่คิดว่าในป่าแห่งนี้จะมีโจรป่าด้วยท่ามกลางความวุ่นวายท่านเจ้าคุณก็ถูกโจรคนหนึ่งฟันเข้าที่แขนทำให้ร่วงลงจากหลังม้าขณะที่กำลังจะถูกโจรอีกคนฟันซ้ำหญิงสาวก็รีบพุ่งออกไปขวางก่อนจะใช้ท่อนไม้ที่หยิบติดมือมาฟาดเข้าไปที่ศีรษะของโจรอย่างแรงทำให้มันล้มฟุบลงกับพื้นแม้นวาดช่วยพยุงชายผู้นั้นลุกขึ้นแล้วก็พาหลบเข้าไปหลังพุ่มไม้ใกล้ๆเธอหยิบสมุนไพรที่เก็บมาได้ขยี้ลงกับมือแล้วก็โปะไว้ที่แผลก่อนจะพันด้วยผ้าซึ่งเป็นชายผ้าถุงของเธอนั่นเองอดทนหน่อยนะเจ้าคะยานี้จะช่วยห้ามเลือดและช่วยลดปวดได้ท่านเจ้าคุณมองหน้าแมนวาดด้วยความประหลาดใจไม่คิดว่าจะมีหญิงสาวชาวบ้านที่กล้าหาญและมีความรู้เช่นนี้ไม่นานเสียงการต่อสู้ก็สงบลงบ่าวไพร่ก็สามารถจัดการกับโจรป่าได้สำเร็จเมื่อมาเจอเจ้านายอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งก็ถึงกับประหลาดใจคุณท่านเป็นอะไรมากหรือเปล่าขอรับข้าไม่เป็นอะไรมากหรอกโชคดีที่มีแม่นางคนนี้ช่วยข้าเอาไว้ต้องขอบใจเจ้ามากเลยนะว่าแต่เจ้าชื่ออะไรหรือข้าชื่อแมนว่าเจ้าค่ะบ้านข้าอยู่แถวนี้แต่แปลกนะเจ้าคะข้าไม่เคยเห็นโจรป่าแถวนี้เลยแสดงว่าโจรป่าก็ต้องรู้ว่าคณะของท่านเดินทางผ่านมาทางนี้เจ้าพูดถูกแต่ก็ช่างเถอะไหนๆเราก็ปลอดภัยแล้วจากนั้นท่านเจ้าคุณก็ให้บ่าวไพร่นำเงินมาให้กับหญิงสาวเพื่อตอบแทนที่ได้ช่วยชีวิตเขาไว้แต่แม้นวาดไม่ขอรับเงินเพราะเธอช่วยด้วยใจทำให้ท่านเจ้าคุณเกิดความประทับใจจึงได้สอบถามความเป็นอยู่ก็พบว่าเธออยู่เพียงลำพังไม่มีญาติพี่น้องท่านเจ้าคุณจึงเสนอให้เธอไปทำงานกับตนทีแรกแม้นวาดก็ไม่อยากไปแต่เมื่อรู้ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเธออีกต่อไปเธอจึงตัดสินใจไปทำงานกับท่านเจ้าคุณตามข้อเสนอเมื่อมาถึงเรือนท่านเจ้าคุณก็สั่งให้บ่าวไพร่นำตัวแม้นวาดไปที่เรือนของคนใช้ซึ่งเป็นเรือนของบ่าวที่อยู่ห่างจากเรือนใหญ่เธอประหลาดใจเมื่อพบว่าชายที่เธอช่วยชีวิตไว้นั้นเป็นถึงท่านเจ้าคุณผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งอะไรนะคุณพี่นี่คุณพี่ไปเก็บบ่าวที่ไหนมาเจ้าคะบ่าวในบ้านของเราก็มีออกมากมายยายต้องหามาเพิ่มให้มันเปลืองข้าวแดงแกงร้อนล่ะเจ้าคะแม้นว่านางน่าสงสารนะอยู่คนเดียวเพียงลำพังฉันกลัวว่ามันจะอันตรายให้เงินนางก็ไม่รับฉันก็เลยชวนนางมาทำงานที่นี่นั่นแหละอย่างน้อยก็ตอบแทนที่นางช่วยชีวิตฉันไว้คุณหญิงมณีจันทร์ผู้เป็นภรรยาก็ได้แต่เก็บงำความไม่พอใจเอาไว้ในใจไม่กล้าแสดงออกมากนัก
วันต่อมาคุณหญิงมณีจันทร์ก็ได้เดินไปที่โรงครัวพร้อมกับบ่าวคนสนิทที่ชื่อว่านางเปยเพื่อจะไปดูหน้าทาสคนใหม่ที่สามีพามาอยู่ด้วยและเมื่อได้เห็นหน้าของแม้นวาดคุณหญิงมณีจันทร์ก็ถึงกับอึ้งเพราะแม้นวาดนอกจากจะมีหน้าตาสะสวยผิวพรรณดีเธอยังเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานนอบน้อมทำให้คุณหญิงแม้นวาดรู้สึกใจคอไม่ดีเกรงว่าในอนาคตข้างหน้านางบ่าวคนนี้จะมาแย่งท่านเจ้าคุณไปจากเธอวันหนึ่งขณะที่บ่าวคนสนิทกำลังแต่งตัวให้คุณหญิงมณีจันทร์อยู่ที่หน้ากระจกภายในห้องนอนคุณหญิงมณีจันทร์ก็พูดถึงบ่าวที่มาใหม่และถามความคิดเห็นของบ่าวคนสนิทที่กำลังทำผมให้กับเธออีเปยเอ็งว่าอีแมนวาดมันเป็นยังไงบ้างวะสวยพูดจาไพเราะผิวพรรณก็ดีนะเจ้าคะอีนี่ข้าไม่ได้ให้เองชมมันอ้าวก็คุณหญิงถามบ่าวนี้เจ้าคะยังจะมาเถียงอีกไปจะไปไหนก็ไปนางเปยรีบวิ่งออกจากห้องทันทีเพราะรู้ว่าไม่นานกระโถนก็จะลอยออกมาจากห้องด้วยแล้วก็เป็นจริงตามนั้นเมื่อกระโถนใบหนึ่งได้ลอยตามหลังนางเปยมาแต่นางหลบทันรีบเก็บกระโถนทันทีเนื่องจากว่านางรู้จักนิสัยใจคอของนายหญิงของตนเองดีและตั้งแต่แมนวาดได้เข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้คุณหญิงมณีจันทร์ก็มักจะอารมณ์เสียและทุกครั้งที่เห็นหน้าแมนวาดเธอก็มักจะหาเรื่องกลั่นแกล้งแต่แมนวาดก็พยายามหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซึ่งคุณหญิงมณีจันทร์ก็ได้สั่งให้นางเปยบ่าวคนสนิทคอยจับตาดูนางแมนวาดอย่างใกล้ชิดแมนวาดเริ่มใช้ชีวิตใหม่ในฐานะบ่าวในเรือนของท่านเจ้าคุณเธอทำงานอย่างหนักและพยายามเรียนรู้ทุกอย่างแม้จะถูกคุณหญิงมณีจันทร์กลั่นแกล้งและใช้งานอย่างหนักกว่าคนอื่นแต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อวันหนึ่งขณะที่แมนวาดกำลังทำความสะอาดที่ระเบียงเธอก็ได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นเบาๆจากห้องข้างๆด้วยความเป็นห่วงจึงได้แอบเข้าไปดูและพบกับคุณหนูพิมพ์ดาวกำลังร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้นอยู่เพียงลำพังคุณหนูเป็นอะไรหรือเจ้าคะคุณแม่ลงโทษฉันเพราะฉันทำแจกันของคุณแม่แตกโถอย่าร้องไห้เลยนะเจ้าคะนิ่งเสียนะคนเก่งหญิงสาวเข้าไปโอบกอดเด็กน้อยทำให้พิมพ์ดาวรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเพราะตั้งแต่เธอจำความได้คุณแม่ของเธอก็ไม่เคยกอดเธอแบบนี้เลยนั่นเป็นเพราะพิมพ์ดาวไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณหญิงมณีจันทร์ซึ่งหนูน้อยก็พอจะเข้าใจแต่เมื่อได้รับอ้อมกอดจากแมนวาดแม้ว่าเธอจะเป็นแค่บ่าวในเรือนแต่อ้อมกอดนั้นช่างอบอุ่นเหลือเกินขอบคุณนะพี่วาดฉันไม่ร้องไห้แล้วดีมากเจ้าค่ะคุณหนูไปค่ะขึ้นเรือนกันนะเจ้าคะจากนั้นแมนวาดก็พาหนูดาวไปส่งที่เรือนใหญ่และได้พบกับคุณหญิงมณีจันทร์เข้าพอดีทำให้คุณหญิงไม่พอใจอย่างมากที่แมนวาดไปถึงเรือนใหญ่ทางที่ไม่ได้รับอนุญาตในขณะนั้นนางเปยบ่าวคนสนิทของคุณหญิงก็ได้รับสัญญาณจากคุณหญิงว่าให้สั่งสอนแมนวาดให้หลาบจำนางเปยจึงเดินออกมายืนประจันหน้าแมนวาดสายตาจ้องมองเธออย่างเอาเรื่องนางวาดใครให้เองสะเอะขึ้นมาถึงเรือนใหญ่ฮะแกไม่ได้รับอนุญาตแต่ฉันแค่เดินมาส่งคุณหนูเท่านั้นเองนะพี่เปยงั้นบ่าวขอตัวนะเจ้าค่ะคุณหญิงเดี๋ยวเองยังไปไม่ได้ข้าต้องสั่งสอนให้เองหลับจำเสียบ้างพูดยังไม่ทันขาดคำนางเปยก็จิกผมแมนวาดตบซ้ายตบขวาจนเธอล้มขมำลงกับพื้นยังไม่หนำใจนางเปยยังขึ้นไปค่อมร่างแล้วก็ดึงผมจิกหัวตบหน้าแมนวาด
จนสะบักสะบอมโดยที่เธอไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยในขณะนั้นท่านเจ้าคุณที่กำลังจิบน้ำชาอยู่บนเรือนก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงได้สั่งให้นายสนซึ่งเป็นบ่าวคนสนิทลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณหญิงเห็นนายสนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ก็บอกให้นางเปยหยุดและพากันขึ้นเรือนไปนายสนที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็พบกับแม้นวาดนอนสะบักสะบอมอยู่โดยมีคุณหนูดาวนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆนางวาดเกิดอะไรขึ้นทำไมเองถึงได้สะบักสะบอมแบบนี้ฮะใครทำเองนายสนถามพลางประคองแม้นวาดไปที่เรือนคนใช้เพื่อให้บ่าวคนอื่นๆได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้นวาดไม่ยอมปริปากว่าใครเป็นคนทำคุณหนูพิมพ์ดาวเองก็ไม่กล้าพูดกลัวว่าจะโดนคุณแม่ทำโทษอีกส่วนบ่าวคนอื่นๆแม้จะรู้ดีว่าคุณหญิงมณีจันทร์มักจะกลั่นแกล้งแม้นวาดเสมอแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดเช่นกันนายสนได้ไปรายงานเรื่องนี้ให้กับท่านเจ้าคุณได้ทราบทำให้ท่านเจ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจเพราะแม้นวาดก็เหมือนกับเป็นคนของท่านคนหนึ่งท่านเจ้าคุณจึงได้ลงไปเยี่ยมแม้นวาดที่เรือนคนใช้เมื่อได้เห็นสภาพใบหน้าที่บวมปูดผมเผายุ่งเหยิงตามเนื้อตัวเขียวช้ำเป็นจ้ำๆทำให้อดสงสารไม่ได้ข้าขอโทษนะที่พาเองมาเจ็บตัวข้าจะรีบหาคนผิดมาลงโทษให้ได้ไม่ใช่ความผิดของคุณท่านหรอกเจ้าค่ะบ่าวผิดเองที่ทำผิดกฎไปเรือนใหญ่โดยไม่ได้รับอนุญาตแสดงว่าคนที่ทำเองคือคนบนเรือนใหญ่ใช่หรือไม่เออบ่าวไม่ทราบเจ้าค่ะแม้นวาดอึกอักไม่กล้าพูดความจริงแต่ท่านเจ้าคุณก็พอจะเดาออกว่าเป็นคุณหญิงซึ่งท่านก็ดูออกตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณหญิงมณีจันทร์ไม่ค่อยชอบหน้าของแม้นวาดตั้งแต่แรกเจอแล้วและท่านเจ้าคุณก็ไม่อยากลงโทษนางเปยเพราะนางทำตามคำสั่งของเจ้านายท่านเจ้าคุณจึงปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก่อนเพราะนี่เป็นครั้งแรกเวลาผ่านไปหลายเดือนแม้นวาดก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตในเรือนของท่านเจ้าคุณได้ดีขึ้นแม้จะยังถูกคุกคามจากคุณหญิงมณีจันทร์แต่ด้วยความขยันขันแข็งและอัธยาศัยดีเธอก็เป็นที่รักของบ่าวไพร่คนอื่นๆโดยเฉพาะคุณหนูดาวที่สนิทสนมกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งขณะที่แม้นวาดกำลังซักผ้าอยู่ที่ท่าน้ำหลังเรือนก็ได้ยินเสียงโวยวายดังขึ้นจากเรือนใหญ่คุณหนูดาวเป็นลมเสียงบ่าวคนหนึ่งร้องลั่นแม้นวาดรีบวางผ้าในมือแล้ววิ่งเข้าไปในเรือนเธอพบคุณหนูดาวนอนสมอยู่บนเตียงใบหน้าซีดเผือดและตัวร้อนมากคุณหญิงมณีจันทร์ที่นั่งอยู่ข้างเตียงก็สีหน้าเป็นกังวลสั่งให้บ่าวไพร่ไปตามหมอมาดูอาการแม้นวาดเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปดูอาการคุณหนูอย่างใกล้ชิดและพบว่าเธอตัวร้อนมากจึงทำให้ช็อกแม้นวาดจึงได้สั่งเพื่อนบ่าวที่มามุงดูให้หาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวเพื่อลดไข้ของคุณหนูอย่างเร่งด่วนคุณหญิงมณีจันทร์ที่นั่งอยู่ข้างๆก็ทำอะไรไม่ถูกได้แต่รอดูอาการของหนูพิมพ์ดาวไม่นานเด็กสาวก็รู้สึกตัวอุณหภูมิในร่างกายก็เริ่มเย็นลงแม้นวาดจึงได้หันมาบอกกับคุณหญิงมณีจันทร์ที่นั่งอยู่ข้างๆว่าคุณหนูไม่ได้เป็นอะไรมากเพียงแค่ไข้ขึ้นสูงเลยทำให้เธอช็อกและบอกให้บ่าวไพร่พยายามเช็ดตัวของเธอให้บ่อยๆคุณหนูก็จะดีขึ้นท่านเจ้าคุณที่มาทันเหตุการณ์พอดีก็ได้ชมเชยแม้นวาดว่าเธอมีไหวพริบที่ดีมากและมีความรู้ทางด้านการแพทย์เป็นอย่างดีท่านเจ้าคุณจึงตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งให้แม้นวาดขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงหรือคนสนิทของหนูพิมพ์ดาวทำให้พิมพ์ดาวและแม้นวาดดีใจที่ได้มาอยู่ใกล้ชิดกันแม้นวาดรู้สึกปลาบปลื้มและตื้นตันใจเธอตั้งใจว่าจะทำหน้าที่ใหม่นี้ให้ดีที่สุดแต่เรื่องนี้กลับทำให้คุณหญิงไม่พอใจและพยายามเก็บอาการเอาไว้
หลังจากที่แม้นวาดได้เลื่อนฐานะเป็นบ่าวคนสนิทของคุณหนูพิมพ์ดาวชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมากแม้นวาดย้ายจากเรือนบ่าวมาอยู่ในห้องเล็กๆใกล้ห้องของคุณหนูพิมพ์ดาวทำให้ทั้งสองได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแม้นวาดรับผิดชอบดูแลคุณหนูพิมพ์ดาวในทุกๆด้านตั้งแต่การแต่งตัวจัดเตรียมอาหารไปจนถึงการเป็นเพื่อนคู่คิดโดยความที่เธอเป็นคนฉลาดและมีไหวพริบเธอจึงสามารถช่วยเหลือคุณหนูได้อย่างดีวันหนึ่งขณะที่แม้นวาดกำลังช่วยคุณหนูแต่งตัวคุณหนูก็เอ่ยขึ้นอย่างลังเลว่าพี่วาดฉันอยากอ่านออกเขียนได้ให้เก่งกว่านี้แต่คุณแม่บอกว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องรู้มากคุณหนูอยากเรียนรู้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเจ้าคะบ่าวว่าการอ่านออกเขียนได้นั้นเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงพี่ว่าช่วยสอนฉันได้ไหมคุณหนูดาวเอ่ยถามอย่างตื่นเต้นแม้นว่าลังเลเล็กน้อยเพราะรู้ว่าคุณหญิงมณีจันทร์คงไม่พอใจแต่เมื่อเห็นแววตาอ้อนวอนของคุณหนูดาวเธอก็ใจอ่อนได้สิเจ้าคะแต่เราต้องทำอย่างลับๆนะเจ้าคะทั้งสองเริ่มการเรียนการสอนอย่างลับๆโดยใช้เวลาตอนกลางคืนหลังจากที่ทุกคนเข้านอนแล้วแม้นวาดสอนคุณหนูดาวทั้งการอ่านการเขียนและความรู้ทั่วไปที่เธอเคยร่ำเรียนมาคุณหนูดาวเป็นเด็กฉลาดเรียนรู้ได้เร็วทำให้แม้นวาดรู้สึกภาคภูมิใจแต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังเรียนอยู่ในห้องของคุณหนูดาวก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากนอกห้องแย่แล้วคุณแม่มาคุณหนูดาวกระซิบด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกแม้นว่ารีบเก็บหนังสือและอุปกรณ์การเรียนอย่างลนลานแต่ก็ไม่ทันการประตูห้องถูกเปิดออกคุณหญิงมณีจันทร์ยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับสีหน้าที่โกรธเกรี้ยวนี่มันอะไรกันฮะบ่าวกำลังสอนหนังสือให้คุณหนูเจ้าค่ะบางอาจใครให้เองมาสอนลูกข้าฮะเองกำลังทำให้ลูกข้าเสียคนรู้บ้างไหมท่ามกลางความวุ่นวายและเสียงเอตโรท่านเจ้าคุณก็ได้ยินเสียงโวยวายจึงเข้ามาดูเมื่อทราบเรื่องท่านกลับไม่โกรธอย่างที่คุณหญิงคาดหวังอีกทั้งยังเห็นด้วยกับการที่ลูกสาวได้เรียนรู้เพิ่มเติมแม้นว่าเองทำได้ดีมากต่อไปนี้เองก็ช่วยสอนยายหนูด้วยก็แล้วกันนะเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณพี่คุณหญิงมณีจันทร์อ้าปากค้างไม่คิดว่าสามีจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ท่านเจ้าคุณหันไปทางคุณหนูดาวที่นั่งอยู่ข้างๆแม้นวาดที่ยังคงอยู่ในอาการหวาดกลัวลูกดาวพ่อภูมิใจในตัวลูกมากนะที่มีความใฝ่รู้เช่นนี้ขอบคุณเจ้าค่ะคุณพ่อลูกจะตั้งใจเรียนเจ้าค่ะและนับตั้งแต่นั้นมาการเรียนการสอนระหว่างแม้นวาดและคุณหนูดาวก็เป็นไปอย่างเปิดเผยโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านเจ้าคุณแม้คุณหญิงมณีจันทร์จะไม่พอใจแต่ก็ไม่กล้าขัดใจสามีในขณะเดียวกันคุณหนูดาวก็เริ่มสอนกิริยามารยาทชั้นสูงให้กับแม้นวาดทั้งการวางตัวการพูดจาและมารยาทบนโต๊ะอาหารแม้นวาดเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วทำให้หลายคนในเรือนแปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงของเธอวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อท่านเจ้าคุณมีแขกสำคัญมาเยี่ยมเยือนที่บ้านแต่คุณหญิงมณีจันทร์เกิดป่วยกระทันหันไม่สามารถทำหน้าที่เจ้าของบ้านได้ท่านเจ้าคุณจึงขอให้แมนวาดช่วยดูแลและต้อนรับแขกแมนวาดตื่นเต้นและประหม่าแต่ด้วยความที่เรียนรู้มาจากคุณหนูดาวเธอก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมจนแขกของท่านเจ้าคุณชื่นชมไม่ขาดปาก
นางผู้นี้ช่างมีกิริยางดงามยิ่งนักนี่คงเป็นญาติของท่านกระมังท่านเจ้าคุณแขกคนหนึ่งกล่าวชื่นชมท่านเจ้าคุณยิ้มกว้างก่อนจะตอบอย่างภาคภูมิใจว่านางเป็นบ่าวคนสนิทของลูกสาวของข้าต่างหากและนั่นทำให้แขกที่มาเยือนรู้สึกประทับใจไม่น้อยที่เห็นบ่าวในเรือนมีกิริยาท่าทางที่งดงามราวกับผู้ดีที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาความอิจฉาริษยาในใจของคุณหญิงมณีจันทร์พุ่งขึ้นสูงทุกวันเมื่อเห็นว่าแม้นวาดได้รับการโปรดปรานจากท่านเจ้าคุณและคุณหนูดาวมากขึ้นเรื่อยๆนางจึงตัดสินใจวางแผนกำจัดแม้นวาดให้พ้นทางวันหนึ่งคุณหญิงมณีจันทร์ก็แอบเรียกบ่าวคนสนิทของตนมาพบแล้วก็บอกกับบ่าวว่าอีเปยเอ็งต้องช่วยข้านะข้าทนเห็นนางแม้นวาดมันอยู่ในเรือนนี้ต่อไปไม่ได้แล้วแต่คุณหญิงเจ้าคะแม้นวาดมันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเจ้าคะเอ็งอย่าพูดมากทำตามที่ข้าสั่งก็พอด้วยความกลัวนางเปยจึงจำต้องยอมทำตามคำสั่งของคุณหญิงมณีจันทร์นางวางแผนจะใส่ยาพิษลงในอาหารของคุณหนูดาวเพราะไหนๆพิมพ์ดาวก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆจากนั้นก็โยนความผิดให้กับแม้นวาดและในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวเข้านอนแม้นวาดก็สังเกตเห็นนางเปยแอบเดินไปที่ครัวท่าทางลับๆล่อๆด้วยความสงสัยจึงแอบตามไปดูและเห็นนางเปยเทผงสีขาวลงในถ้วยน้ำซุปของคุณหนูดาวแม้นว่าตกใจมากแต่พยายามระงับสติเธอรีบไปหาคุณหนูพิมพ์ดาวทันทีและเตือนคุณหนูว่าอย่าดื่มน้ำซุปของเช้าวันรุ่งขึ้นคุณหนูดาวมองหน้าแม้นวาดอย่างสงสัยแม้นวาดจึงเล่าสิ่งที่เห็นให้คุณหนูดาวฟังทั้งสองตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงให้ได้พวกเธอวางแผนจะแกล้งทำเป็นว่าคุณหนูดาวดื่มน้ำซุปนั้นแล้วแสดงอาการป่วยอย่างหนักเพื่อดูว่าใครจะเป็นคนออกหน้ารับผิดชอบเช้าวันรุ่งขึ้นแผนการก็เริ่มต้นขึ้นคุณหนูดาวแซงทำเป็นดื่มน้ำซุปถ้วยโปรดจากนั้นไม่นานก็แสดงอาการเจ็บท้องอย่างหนักแม้นวาดรีบวิ่งไปตามท่านเจ้าคุณและคุณหญิงมณีจันทร์ทันทีเมื่อทุกคนมาถึงห้องของคุณหนูดาวคุณหญิงมณีจันทร์ก็รีบกล่าวหาแม้นวาดทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของแม้นวาดนางคงใส่ยาพิษลงในน้ำซุปของคุณหนูท่านเจ้าคุณหันไปมองหน้าแม้นวาดด้วยสายตาที่เคลือบแคลงแม้นวาดเจ้ามีอะไรจะพูดหรือเปล่าแม้นวาดสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะเอ่ยขึ้นเธอพูดช้าๆและชัดเจนในขณะที่สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอคนเดียวท่านเจ้าคุณเจ้าคะบ่าวขอให้ท่านสืบสวนเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนก่อนบ่าวมั่นใจว่าความจริงจะปรากฏเจ้าค่ะความจริงอะไรอีกก็เองนั่นแหละที่เป็นคนวางยาคุณหนูคุณหญิงรู้ได้ยังไงเจ้าคะว่าคุณหนูถูกวางยาก็เองไม่ใช่หรือที่เป็นคนทำน้ำซุปให้คุณหนูน่ะขณะนั้นท่านเจ้าคุณก็ได้รีบตัดบทสั่งให้บ่าวไพร่ค้นหาหลักฐานในเรือนไม่นานพวกเขาก็พบถุงสีขาวในห้องของนางเปยบ่าวคนสนิทของคุณหญิงมณีจันทร์เมื่อถูกซักไซไล่เลียงนางเปยก็สารภาพทุกอย่างเปิดเผยว่าคุณหญิงมณีจันทร์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแผนร้ายนี้ท่านเจ้าคุณโกรธมากหันไปมองภรรยาด้วยสายตาที่ผิดหวังคุณหญิงทำเช่นนี้ได้อย่างไรถึงแม้ว่าหนูดาวจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณหญิงแต่คุณหญิงก็เลี้ยงแกมาตั้งแต่แบบเบาะทำไมถึงได้ทำได้ลงคอคุณหญิงมณีจันทร์ทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้คร่ำครวญแล้วก็บอกว่าแค่อยากกำจัดแม้นวาดให้พ้นทางไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหนูดาว
ท่านเจ้าคุณสายหน้าอย่างเหนื่อยหน่ายเพราะผิดหวังในตัวคุณหญิงมากและสั่งการให้นำตัวคุณหญิงไปกักบริเวณให้อยู่แต่ในห้องห้ามออกไปไหนจนกว่าจะได้รับอนุญาตพิมพ์ดาวหันไปสบตากับแมนวาดก่อนจะเดินเข้าไปกอดแมนวาดและขอบคุณเธอที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้แล้วก็เปิดเผยเหตุการณ์แผนการทั้งหมดให้กับผู้เป็นพ่อได้ฟังเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ท่านเจ้าคุณเริ่มมองแมนวาดด้วยสายตาที่แตกต่างจากเดิมในขณะที่คุณหญิงมณีจันทร์ก็ถูกลดบทบาทลงอย่างมากไม่มีใครรู้อนาคตว่าจะเป็นเช่นไรแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือชีวิตในเรือนของท่านเจ้าคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปวันหนึ่งขณะที่คุณหนูดาวกำลังช่วยแม้นว่าทำความสะอาดห้องของคุณหญิงมณีจันทร์เธอก็สังเกตเห็นกล่องไม้เล็กๆซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงโดยความอยากรู้อยากเห็นคุณหนูดาวจึงแอบเปิดดูภายในกล่องมีจดหมายหลายฉบับและเครื่องประดับมีค่ามากมายคุณหนูดาวอ่านจดหมายฉบับหนึ่งด้วยความตกใจเนื้อความในจดหมายเผยให้เห็นว่าคุณหญิงมณีจันทร์มีชู้และวางแผนจะหนีออกจากเรือนพร้อมกับทรัพย์สินมีค่าของท่านเจ้าคุณด้วยความสับสนและตกใจคุณหนูดาวจึงรีบนำเรื่องนี้ไปปรึกษาแมนวาดก็ฟังด้วยความตกตะลึงแต่พยายามใช้สติพิจารณาสถานการณ์เธอแนะนำให้คุณหนูดาวเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้ก่อนจนกว่าจะได้หลักฐานที่ชัดเจนทั้งสองตัดสินใจสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยคอยสังเกตพฤติกรรมของคุณหญิงมณีจันทร์อย่างใกล้ชิดพวกเธอพบว่าคุณหญิงมักจะแอบออกไปพบใครบางคนในยามวิกาลท่าทางลับๆล่อๆหลายวันต่อมาขณะที่คุณหญิงมณีจันทร์ออกไปทำธุระแมนวาดและคุณหนูดาวจึงฉวยโอกาสนี้ขึ้นไปค้นห้องของนางอย่างละเอียดพวกเธอพบจดหมายฉบับใหม่ที่เผยให้เห็นการหลบหนีอย่างชัดเจนด้วยหลักฐานในมือแมนวาดและคุณหนูดาวจึงตัดสินใจนำความขึ้นไปบอกท่านเจ้าคุณผู้เป็นพ่อท่านเจ้าคุณก็ฟังด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดมองดูหลักฐานต่างๆก่อนจะสั่งให้เรียกตัวคุณหญิงมณีจันทร์เข้ามาพบทันทีเมื่อคุณหญิงมณีจันทร์มาถึงท่านเจ้าคุณจึงเผชิญหน้าด้วยหลักฐานทั้งหมดคุณหญิงมณีจันทร์ถึงกับเข่าซุดนั่งลงกับพื้นร่ำไห้และสารภาพความผิดทั้งหมดนางอ้อนวอนขอให้ท่านเจ้าคุณไว้ชีวิตและให้อภัยนางเรื่องนี้ท่านเจ้าคุณไม่ให้อภัยแต่ยังไว้ชีวิตนางอยู่จึงขับไล่คุณหญิงมณีจันทร์ให้พ้นจากเรือนใหญ่ให้ตามชู้ไปอย่าได้กลับมาเหยียบที่นี่อีกหลังจากเหตุการณ์ที่คุณหญิงมณีจันทร์ถูกขับออกจากเรือนบรรยากาศในเรือนของท่านเจ้าคุณก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทุกคนรู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องระแวงภัยอีกต่อไปแต่ก็อดรู้สึกเศร้าและสลดกับโชคชะตาของอดีตคุณหญิงไม่ได้วันหนึ่งท่านเจ้าคุณก็เรียกแมนวาดเข้าไปพบเป็นการส่วนตัวท่าทางของท่านดูจริงจังและครุ่นคิดแมนวาดรู้สึกประหม่าไม่แน่ใจว่าท่านเจ้าคุณต้องการอะไรจากเธอท่านเจ้าคุณมองหน้าแมนวาดอย่างอ่อนโยนก่อนจะเอ่ยขึ้นแมนวาดเองได้พิสูจน์ตัวมาหลายครั้งแล้วทั้งความสามารถความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะให้รางวัลตามที่เองควรจะได้บ่าวไม่ต้องการรางวัลใดๆเจ้าค่ะได้รับใช้ท่านเจ้าคุณและคุณหนูดาวบ่าวก็มีความสุขแล้วเจ้าค่ะข้ารู้ว่าเองไม่โลภนั่นยิ่งทำให้ข้าเห็นว่าเองเหมาะสมแม้นว่าข้าตัดสินใจแล้วว่าจะยกเองเป็นภรรยาและคุณหญิงคนใหม่ของบ้านหลังนี้แม้นว่าตกตะลึงนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่เธอไม่เชื่อหูตัวเองคิดว่านี่อาจเป็นฝันไปก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าแต่บ่าวเป็นเพียงบ่าวไม่คู่ควรหรอกเจ้าค่ะไม่เลยเองคู่ควรยิ่งกว่าใครๆแม้นว่าข้าได้เห็นความงามความดีและข้าเชื่อว่าเองจะเป็นภรรยาและแม่ที่ดีสำหรับครอบครัวของเราได้
แม้นวาดน้ำตาคลอเธอรู้สึกปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระคุณของท่านเจ้าคุณแต่ก็อดกังวลใจไม่ได้ถึงผลกระทบที่จะตามมาเมื่อบ่าวในเรือนรู้ข่าวต่างก็มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณหญิงคนใหม่ในขณะที่แม้นวาดก็ยังคงไม่เชื่อว่านี่คือความจริงเธอไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้เป็นคุณหญิงเป็นเจ้าคนนายคนหลายคนเห็นด้วยกับการตัดสินใจของท่านเจ้าคุณโดยเฉพาะบรรดาบ่าวไพร่ที่รักและเคารพแม้นวาดคุณหนูดาวเองก็ดีใจมากที่แม้นวาดจะได้เป็นแม่ของเธออย่างเป็นทางการเธอกอดแม้นวาดไว้แน่นพลางพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื้นตันหนูดีใจจังที่พี่วาดจะได้เป็นแม่ของหนูพี่วาดเป็นคนดีที่สุดที่หนูรู้จักเลยละบ่าวก็ดีใจเจ้าค่ะคุณหนูทั้งสองกอดกันด้วยความดีใจในที่สุดเรื่องร้ายๆก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากพิธีแต่งงานอันยิ่งใหญ่ระหว่างท่านเจ้าคุณและแมนวาดชีวิตในเรือนใหญ่ก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแต่สำหรับแมนวาดทุกวันยังคงเป็นการเรียนรู้และการปรับตัวกับบทบาทใหม่ของการเป็นคุณหญิงเธอตื่นแต่เช้าทุกวันเธอยังคงช่วยดูแลงานในบ้านเรือนเช่นเคยแม้ว่าบ่าวไพร่จะคอยห้ามปรามแต่เธอก็ยืนยันว่าต้องการทำเพื่อให้เข้าใจการทำงานของทุกส่วนในเรือนแม้ว่าใช้ความรู้และประสบการณ์ที่เคยจากการเป็นบ่าวปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้บ่าวไพร่ทุกคนรักและเคารพเธอมากยิ่งขึ้น2 ปีต่อมาคุณหนูพิมพ์ดาวก็มีน้องสมใจเพราะแม้ว่าได้ตั้งครรภ์อ่อนๆทำให้ท่านเจ้าคุณดีใจมากและหวังว่าจะได้ลูกชายสมใจซึ่งก็เป็นอย่างที่หวังที่สุดแล้วแม้ว่าก็ได้คลอดลูกชายสมใจสร้างความปลื้มปิติให้กับท่านเจ้าคุณอย่างมากโดยเฉพาะหนูพิมพ์ดาวก็ดีใจเป็นพิเศษที่ได้มีน้องชายนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครอบครัวของท่านเจ้าคุณก็ได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและมีความสุขความอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจบบริบูรณ์